สวัสดีครับวันนี้วันที่เป็นวันที่ 16 ธันวาคมพศ2562นะครับผมจะได้บันทึกภาพการบังคับคลื่นเพื่อให้สมทำให้นำทรายมาถมนะครับบางคนสงสัยว่าเราจะบังคับคลื่นได้อย่างไรก็เนี่ยผมก็ใช้วิธีการวางก้อนหินเป็นรูปเปลือกม้าเนี่ยครับแต่ว่าวิธีการวางเราจะต้องคำนวณด้วยสูตรพาราโบลาว่าเราจะต้องวางตำแหน่งตรงไหนแล้วก็จะให้คลื่นพาทรายมาได้อย่างไรเนี่ยตรงนี้เป็นสถานที่เป็นหาดหินงามนะครับของอำเภอสิชนนี่คือพื้นที่โดยรอบครับก็เป็นกำแพงหินแล้วก็เป็นน้ำเลยนะครับเมื่อก่อนและตอนนี้เราใช้วิธีการบังคับคลื่นให้นำทรายมาถมนะครับคลื่นก็จะเงียบสงบแล้วก็ลื่นไหลมาตามบนหาดแล้วก็จะพาทรายมาถมเรื่อยๆจนเต็มนะครับแต่มันจะมีขั้นตอนวิธีการอีกหลายอย่างนะครับที่ปลีกย่อยไปกว่านี้แต่ว่าผมจะให้ท่านดูลักษณะการที่คลื่นพาทรายมาถมจะมาถมลักษณะแบบนี้นะครับนี่นะครับช่วงที่มันเป็นหาดแล้วนะครับถึงแม้จะมีก้อนหินก็ไม่เป็นไรครับแต่ว่าเราก็ต้องมีช่องว่างให้ทรายมันเข้าไปได้นะครับวิธีการวางเนี่ยเราก็ต้องดูช่วงหน้ามรสุมช่วงหน้าคลื่นด้วยนะครับไม่ใช่ได้จะวางได้ทุกวันนะครับไม่ใช่ว่าเราพร้อมวันไหนเราจะไปวางวันนั้นก็ได้นะครับต้องต้องดูช่วงน้ำขึ้นน้ำลงแล้วก็ช่วงมรสุมมันจะมีข้อมูลอีกมากมายนะครับที่ต้องศึกษาผมต้องใช้เวลาศึกษาประมาณ13 ปีครับกว่าจะได้ค้นพบวิธีการนี้ขึ้นมาเราก็สามารถสร้างหาดกลับคืนมาได้แล้วก็ผมจะแนะนำวิธีการต่างๆอีกต่อไปนะครับถ้ายังไงก็โปรดช่วยติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ